เข่งไม่กล้าเล่นน้ำทะเลไม่ใช่เหรอไม่กล้าเล่นเลยเจอคลื่นแบบนี้คือร้องไห้เลยกลัวรอบนี้มากับพี่ไอซ์ก็เลยกล้าเล่นใช่ไหมได้แต่ถ้ากับไอ้กับเดือนก็กลัวมากมากกับพี่ไอ้คนเดียวอะโอ้คลื่นทะเลตอนนี้มันแรงมากว้ายนี่ขนาดเราเล่นแบบริมชายหาดนะไปปลายคลื่นกันเนี่ยเล่นได้แค่ตรงนี้แหละจะโดนด่านะคะคุณผู้ชมพาลูกมาเล่นอะไรเนี่ยเจ๊แต๋วจะว่าเอาไหมเนี่ยไม่อ่ะเพราะว่าคลื่นมันแรงไงอ๋อยืนไม่ตรงเอาสำลักน้ำอีกแล้วเค็มไหมอร่อยไหมลูกมาพอยังเลิกยังครับเลิกยังครับลูกไม่เลิกใครพูดก่อนคนนั้นแพ้เราไม่เจอปูไม่เจอหอยไม่เจอของทะเลเลยชอบแล้วเกินอยากมาแล้วมาในวันที่แบบพายุด้วยไปเถอะลูกเลิกได้แล้วพายุมาแล้วฝนตกไปเร็วบายบายทะเลก่อนครับป๋องแล้วเข่งจะกลับแล้วบายบายทะเลนะบายบายปาพวกเราไปอาบน้ำ